คาพันธุทาสีและทาสาโภคาแปลว่าทรัพย์สินที่ดินทรัพย์สมบัติอสังหาริมทรัพย์พันธุแปลว่าญาติเผ่าพันธุ์พี่น้องที่อยู่อาศัยถิ่นฐานจิตใจทาสีและทาสาแปลว่าบริวารดาวที่อยู่ในโภคาพันธุทาสีและทาสาเป็นความสามารถของเจ้าชะตาจะได้ทรัพย์สินมาเข้ามาครอบครองมาเป็นบริวารอยู่กับความสามารถของเจ้าชะตาจะต้องทำแล้วจะได้มันมาในที่สุดพันธุสถานที่ที่อยู่อาศัยถิ่นฐานของตัวเองหากทำอะไรอยู่ในถิ่นฐานตัวเองในเผ่าพันธุ์ของตัวเองในที่อยู่เดิมๆจะส่งเสริมให้ตัวเองมีความมั่นคงกับชีวิตมีที่อยู่ที่ดีมีทรัพย์สมบัติมั่นคงเป็นปีจรเกิดขึ้นโภคาพันธุทาสีและทาสาบริวารจะส่งเสริมสนับสนุนให้คุณมีความสำเร็จให้คุณมีทรัพย์สินที่ดินบริวารจะเข้ามารักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนญาติพี่น้องหากกำลังประเคราะห์ดีส่งเสริมสนับสนุนกันดีกำลังประเคราะห์ไม่ดีอาจจะต้องเหนื่อยหนักกับบริวารอยู่บ้าง